สวัสดีจ้าพามาเที่ยวยายแมวพามาเที่ยวหาดพี่เอ็มไว้ล่ะมากินข้าวน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็ทายทะเลเบิ่งในจักหน่อยเนาะวันหยุดกล่องคุณยายก็อาจจะสั่นสะเทือนในจักหน่อยยางทั้งซ้ายกินข้าวนั่งเล่นชิวๆวันหยุดเนาะชายหาด PMY ลมเย็นบ่ค่อยแดดน้ำได้มือนี่บ่ค่อยแดดแต่มีแดดกะคือสิคุณย่ากับยายเป็นลมอยู่นี่บ่ค่อยแดดเท่าใดภาพดีหรือเปล่ากับพวกหูนะแบนกับเปรี้ยวมากเบิ้งไปหล่นหมุนกล้องเร็วขอโทษเด้อห่วยโอ้เสียงน้ำทะเลไหมบ่ได้มาโดนแล้วมีไผมาอันนี้แอดมินน้องเตยพามาเองกับก็อยากมาอุ้ยมีปูด้วยอ่ะโอ้น้ำแรงมากเลยฮึบเห็นมือคุณยายในจักหน่อยชายหาด PMY ยายไม่อยากปีนนะปีนขึ้นไปหน่อยจะเห็นนะกลัวตกไหมว้ายมีปูด้วยอ่ะปูหายไปแล้วปูทะเลโอ้ยวันนี้อากาศดีจัดบ่ค่อยมีแดดนะบ่ค่อยมีแดดลมก็เย็นสบายไอ้น้องพามากนั่งเล่นกินข้าวว้ายขึ้นแรงมากเลยอ่ะย่ายพวกกาปีนโขดหินเด้อเพื่อจะปีนจังน้อยจะได้เห็นติดโต๊ะลงมากไม่อยากปีนไปสูงซ้ำนี่ล่ะเห็นอยู่ดอกเนาะโอ้ยถ้าปีนโขดหินถ้าไปสั่นสะเทือนจังน้อยอุ้ยขึ้นแรงลมแรงมากเลยว้าวแดดเริ่มออกแล้วน้ำแห้งขนาดตะกอนย่ายมาเห็นข้าเจ้าวันมานั่นไหมมาแกเอาหอยนางรมแถวๆนี้แหละมันกออยู่นั่นเหมือนโขดหินเนี่ยน้ำแห้งขนาดไปประเดี๋ยวบางหันย่านน้ำว้าวทั้งคุณกับไก่ผลเนาะเห็นบ่เนาะบรรยากาศดีมากเป็นตานั่งเลยตรงนั้นน้ำแห้งวะปิ้งโอ้ยแดดดอกวันนี้ย่ายกับเลี้ยวก็เห็นเด้อวันที่นี่น้ำกระเด็นแรงมากฟังเสียงขึ้นว้าวโอ้เสียงแห้งเนาะน้ำแห้งดีนี่อะไรอ่ะ
ก้อนหินแรงมากเลยนะเวลาเขามากระทบก้อนหินแรงมากเลยกระเด็นกระดอนหาดทรายและสายลมพันนะโอ้แดดเราแบบที่นี่ย่าเดี๋ยวบ่เห็นคุณยายเหลียวไม่เห็นหลั่นเวลาเข้าทายกันบกระเด็นน้ำก็เลยมาถ้าเจ้าจะเอาหินมาบังไว้นะจ๊ะเพราะสันน้ำมันก็สิเซาะเนาะเซาะปืนแดดจ้าไปแบบที่นี่ย่าจะพาไปกินข้าวพ่อละเนาะบงทะเลกันเลยไปจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า